สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบกำลังเปลี่ยนโลกการแพทย์เลยนะครับก็คือเรื่องเซลล์ต้นกำเนิดกับการปรับแต่งจีโนมเราจะมาเจาะลึกข้อมูลกันครับว่ามันคืออะไรแล้วมันจะพาเราไปทางไหนต่อเริ่มกันที่ตัวเอกก่อนเลยสเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิดนะครับหัวใจสำคัญของมันก็คือเป็นเซลล์ที่ยังไม่ได้ระบุหน้าที่แต่มีความสามารถพิเศษ2อย่างคือ1แบ่งตัวเองได้เรื่อยๆแล้วก็2คือมันเปลี่ยนไปเป็นเซลล์ชนิดอื่นๆในร่างกายเราได้นี่คือความพิเศษของมันถ้าแบ่งคร่าวๆนะครับที่ควรรู้จักก็จะมี ESCs หรือ Embryonic Stem Cells อันนี้มาจากตัวอ่อนเลยศักยภาพนี่สูงมากครับเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้แต่ก็อย่างที่รู้กันมีประเด็นเรื่องจริยธรรมอยู่อีกแบบคือ Adult Stem Cells หรือ ASCs อันนี้อยู่ในร่างกายผู้ใหญ่เรานี่แหละอย่างในไขกระดูกอันนี้ไม่มีปัญหาจริยธรรมแต่ว่าศักยภาพมันก็จะจำกัดลงมาหน่อยแล้วก็ตัวที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยคือ iPSCs หรือ Induced Pluripotent Stem Cells อันนี้เป็นการเหมือนกับย้อนวัยให้เซลล์ร่างกายธรรมดาของเรานี่แหละครับกลับไปมีศักยภาพสูงเหมือน ESCs เลยแต่ไม่ต้องใช้ตัวอ่อนโอ้โหอันนี้เป็นการค้นพบที่ได้โนเบลเลยนะครับใช่ค่ะการค้นพบ iPSC นี่ถือเป็นแบบจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยค่ะเพราะมันเหมือนเอาข้อดีของ ESCs คือเรื่องศักยภาพสูงมารวมกับข้อดีของ ASCs ก็คือไม่มีปัญหาจริยธรรมแล้วก็เป็นเซลล์ของคนคนนั้นเองได้ลดปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกันไปได้เยอะเลยค่ะมันเลยเหมือนเป็นการก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆไปได้เยอะมากเปิดประตูสู่การรักษาแบบเฉพาะบุคคลจริงๆค่ะ พอเรามีเซลล์พิเศษพวกนี้แล้วเนี่ยคำถามต่อมาคือแล้วเราจะแก้ไขหรือสั่งมันได้ยังไงตรงนี้แหละครับที่เทคโนโลยีปรับแต่งจีโนมเข้ามามีบทบาทเมื่อก่อนก็มีเครื่องมืออยู่บ้างนะครับแต่ค่อนข้างซับซ้อนแต่พอมีการค้นพบ CRISPR-Cas9 นี่คือเปลี่ยนเกมไปเลยมันทำงานคล้ายๆระบบนำทางเลยครับมีตัว RNA เนี่ยคอยนำทางค่ะใช่ค่ะตัว Guide RNA ครับพากันไกลตัด DNA ซึ่งก็คือเอนไซม์ Cas9 เนี่ยไปยังตำแหน่งเป้าหมายในยีนที่เราต้องการได้ค่อนข้างแม่นยำพอตัดปุ๊บเซลล์ก็จะซ่อมแซมตัวเองซึ่งเราอาศัยจังหวะนี้แหละครับในการปิดยีนที่ไม่ต้องการหรือแก้ไขหรือแม้แต่แทรกยีนใหม่เข้าไปได้ถูกต้องเลยค่ะ CRISPR ทำให้การตัดต่อยีนมันง่ายขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ถูกลงกว่าเดิมมากๆแต่ว่าการตัด DNA 2 สายแบบนั้นเนี่ยมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่บ้างนะคะเรื่องความผิดพลาดหรือ off target เทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆก็เลยพยายามจะทำให้มันแม่นยำและปลอดภัยกว่าเดิมอย่างเช่น base editing ที่เปรียบเหมือนดินสอที่เข้าไปลบแก้เบสทีละตัวเลยหรือ prime editing ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกเหมือนฟังก์ชันค้นหาแล้วแทนที่ในคอมพิวเตอร์ค่ะทั้ง2วิธีนี้พยายามเลี่ยงการตัด DNA 2 สายโดยตรงก็จะช่วยลดความเสี่ยงลงไปได้อีกค่ะแนวโน้มคือเปลี่ยนจากการตัดแล้วรอซ่อมไปสู่การเขียนทับแก้ไขโดยตรงเลยแต่ความท้าทายสำคัญมากๆก็ยังเป็นนำส่งเครื่องมือเหล่านี้เข้าไปในเซลล์เป้าหมายในร่างกายให้ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะครับแล้วการนำมาใช้จริงๆตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับที่เราคุ้นๆกันมานานก็คงเป็นการปลูกถ่ายไขกระดูกหรือ HSCT ใช่ไหมครับที่ใช้รักษามะเร็งเม็ดเลือดใช่ค่ะอันนั้นเป็นการใช้เซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดมานานแล้วภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยเองให้กลายเป็นเหมือนยาที่มีชีวิตไปตามหาเซลล์มะเร็งค่ะอันนั้นก็เป็นการใช้หลักการภูมิคุ้มกันบำบัดร่วมกับการปรับแต่งยีน แล้วที่เพิ่งเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเลยก็คือ Casgevy ใช่ไหมครับยาตัวแรกที่ใช้ CRISPR ที่ได้รับการอนุมัติแล้วใช้รักษาโรคเลือดทางพันธุกรรมอย่าง Sickle Cell กับ Beta Thalassemia ใช่ค่ะ Casgevy นี่เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยกลไกของมันก็คือเอาเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดของผู้ป่วยเองออกมานอกร่างกายแล้วใช้ CRISPR แก้ไขยีนตัวหนึ่งคือ BCL11A การแก้ไขนี้จะทำให้เซลล์กลับไปสร้างฮีโมโกลบินชนิดที่ปกติในตอนเด็กทารกได้ fetal hemoglobin ซึ่งมันจะไปชดเชยฮีโมโกลบินที่บกพร่องในผู้ป่วยโรคพวกนี้ได้ค่ะ อ๋อครับแต่เห็นว่ากระบวนการก็ยังซับซ้อนแล้วก็ราคาสูงมากๆเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะราคาค่อนข้างสูงมากจริงๆแล้วก็กระบวนการรักษาก็ต้องเตรียมตัวผู้ป่วยเยอะต้องให้ยาเคมีบำบัดก่อนด้วยค่ะแต่ก็ถือเป็นความหวังครั้งสำคัญของผู้ป่วยโรคเหล่านี้เลยนอกจากรักษาแล้วยังเอา iPSCs มาทำเป็นโมเดลศึกษาโรคในจานทดลองได้ด้วยใช่ไหมครับ Disease in a Dish อะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ เช่น สร้างเซลล์ประสาทจากผู้ป่วยพาร์กินสันในห้องแลบเพื่อดูว่าโรคเกิดยังไง หรือทดสอบยาใหม่ๆได้โดยไม่ต้องไปทดลองในคนโดยตรงค่ะ จะเห็นว่าเรากำลังเปลี่ยนจากการแค่ปลูกถ่ายทดแทนไปสู่การเป็นวิศวกรเซลล์เลยค่ะ คือเราออกแบบแก้ไขให้เซลล์ทำงานตามที่เราต้องการมากขึ้น น่าสนใจมากครับ แล้วมันไม่ได้มีประโยชน์แค่ทางการแพทย์อย่างเดียวใช่ไหมครับ เห็นว่ามีการเอาไปใช้ในด้านอื่นด้วย ใช่ค่ะ มีเยอะเลยค่ะ อย่างในภาคเกษตรนี่ CRISPR ก็ถูกนำไปใช้เยอะมาก ในการพัฒนาพันธุ์พืชให้ทนโรค ทนแล้ง หรือมีคุณค่าทางอาหารสูงขึ้น อ๋อ เหมือนเคยได้ยินเรื่องมะเขือเทศในญี่ปุ่นที่ปรับแต่งจีโนมให้มีสารกาบาสูง ใช่เลยค่ะมะเขือเทศไฮกาบา อันนั้นเป็นตัวอย่างที่ชัดมากเลยค่ะ เขาปรับแต่งให้มีกาบาสูง ซึ่งเชื่อว่าช่วยเรื่องลดความดันโลหิต แล้วก็วางขายให้ผู้บริโภคทั่วไปซื้อได้แล้วด้วย ถือเป็นผลิตภัณฑ์ปรับแต่งจีโนมตัวแรกๆที่ถึงมือผู้บริโภคโดยตรงเลยค่ะ ๆ โห ล้ำไปอีกขั้นเลยนะครับ แล้วนอกจากการเกษตรล่ะครับ ก็มีการเอาไปใช้ในการวินิจฉัยโรคด้วยค่ะ มีแพลตฟอร์มอย่าง Sherlock หรือ Detector ที่ใช้คุณสมบัติของ CRISPR ในการตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อโรค ไม่ว่าจะเป็น DNA หรือ RNA ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากๆ มีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นชุดตรวจแบบง่ายๆ พกพาได้ในอนาคตด้วยค่ะ แสดงให้เห็นว่าหัวใจของ CRISPR ไม่ใช่แค่การตัดอย่างเดียว แต่คือความสามารถในการค้นหาลำดับพันธุกรรมที่ต้องการได้อย่างแม่นยำมากๆ ฟังดูแล้วอนาคตนี่น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับ อาจจะได้เห็นออร์แกนอยด์หรืออวัยวะจิ๋วๆที่เพาะจากสเต็มเซลล์หรืออาจจะไปถึงขั้นพิมพ์เนื้อเยื่อหรืออวัยวะด้วย 3D bioprinting เลยก็ได้ ศักยภาพมันมหาศาลจริงๆค่ะ แต่ว่าความท้าทายก็ใหญ่มากเช่นกัน ทั้งเรื่องเทคนิค ความปลอดภัย off target ที่เราพูดถึงกัน การควบคุมให้เซลล์มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่เราต้องการเป๊ะๆ100%แล้วก็ความเสี่ยงเรื่องการเกิดเนื้องอก ถ้ามีเซลล์ที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงหลงเหลืออยู่ หรือปัญหาภูมิคุ้มกันปฏิเสธ ถึงแม้จะเป็นเซลล์ตัวเองในบางกรณีค่ะ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องต้นทุนอย่างที่คุยกันเรื่อง Casgevy ราคาที่สูงขนาดนั้น 2-3 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยมันเป็นคำถามใหญ่มากว่าใครจะเข้าถึงได้ ระบบสาธารณสุขจะรับมือยังไง มันจำเป็นต้องมีโมเดลการจ่ายเงินแบบใหม่ๆมารองรับเลยค่ะ เช่นอาจจะจ่ายตามผลการรักษาหรือจ่ายแบบผ่อนเป็นรายปีอะไรแบบนี้ เพื่อให้เทคโนโลยีดีๆแบบเนี้ยกระจายไปถึงคนส่วนใหญ่ได้ ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องใหญ่ไม่แพ้กันคือประเด็นด้านจริยธรรมและกฎหมาย การแก้ไขยีนในเซลล์ร่างกายหรือโซมาทริกเซลล์เนี่ย ซึ่งผลมันอยู่แค่ในตัวคนนั้นไม่ถ่ายทอดไปรุ่นลูก อันเนี้ยทางการแพทย์ส่วนใหญ่ยอมรับได้ แต่การไปยุ่งกับเซลล์สืบพันธุ์หรือเจิมลาย ที่มันจะถ่ายทอดการเปลี่ยนแปลงนั้นไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้เนี่ย อันเนี้ยถือเป็นเส้นแดงที่ห้ามข้ามเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นเรื่องที่ทั่วโลกกังวลมากๆ อย่างกรณี CRISPR babies ที่จีนที่นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งแอบทำไปโดยพลการ ก็ถูกประณามอย่างหนักเลยค่ะ การกำกับดูแลก็ยังแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศเลยนะครับ ทั้งเรื่องการใช้ในคนหรือแม้แต่ในพืชดัดแปลงพันธุกรรม ใช่ค่ะ แต่ละที่ก็มีกฎเกณฑ์ไม่เหมือนกันเลย แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่อง stem cell tourism หรือคลินิกเถื่อนที่หลอกลวงผู้ป่วยเอา stem cell อะไรก็ไม่รู้มาฉีดให้ ซึ่งอันตรายมากค่ะ สรุปแล้วเทคโนโลยีเซลล์ต้นกำเนิดกับการปรับแต่งจีโนมเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนวิธีคิดวิธีการรักษาโรคไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ จากเดิมที่เน้นการทดแทน ก็จะกลายเป็นการออกแบบและแก้ไขที่ระดับเซลล์ เพื่อให้ได้ผลที่ตรงจุดมากขึ้นแม่นยำขึ้น ใช่ค่ะ ศักยภาพมันน่าทึ่งมากจริงๆ แต่คำถามสำคัญที่วิทยาศาสตร์อย่างเดียวคงตอบไม่ได้ก็คือ ในขณะที่เทคโนโลยีก้าวไปเร็วขนาดนี้ สังคมเราจะเตรียมพร้อมรับมือยังไง เราต้องสร้างกลไกโครงสร้างพื้นฐานทั้งด้านกฎหมายเศรษฐศาสตร์ และที่สำคัญคือจริยธรรมแบบไหนขึ้นมาในวันนี้ เพื่อให้แน่ใจว่าประโยชน์มหาศาลจากเทคโนโลยีเหล่านี้ มันจะตกไปถึงผู้คนในวงกว้างอย่างแท้จริง ไม่ใช่กลายเป็นของสำหรับคนรวยหรือกลุ่มคนที่มีกำลังจ่ายเท่านั้น นี่เป็นโจทย์ใหญ่มากๆที่เราทุกคนต้องช่วยกันขบเทคตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ